คือได้ฟาสมันนี่เปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะไหม He fits my play style. กูพูดอย่างหนึ่งแต่ไอ้ฟาสเห็นอีกอย่างหนึ่ง If I can do that, Bring I think we can win champs. คอมคือต้องสู้อะ Now, Jit, when he done, I'm back, bitches. ครับผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับโค้ดฟรอสแล้วก็ทีมนะครับผมก็ IGL กับเฮดโค้ดของทีมฟูเซนนะปัจจุบันก็เป็นไงบ้างเพื่อนสีหน้าหลังจากซ้อมเสร็จถามมึงก่อน ดีครับ ดีไหม ดีครับ ดีจัดเลย เหนื่อยครับตอนนี้เหนื่อย เอาดีดีจริงๆไหม เออถ้าภาพรวมก็โอเคครับ แต่ว่ายังดีได้กว่านี้ดีกว่า แล้วก็ยังไม่ค่อยพอใจกับทั้งหมดเท่าไหร่ แต่ก็ดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นครับภาพรวมดีขึ้นน่าจะดีกว่าลอนดอนแน่ๆ แต่เอาจริงคือสำหรับกูรู้สึกแบบพอใจมากนะในผลงานในแปซิฟิกนะเราได้ที่ 2 มาก็ถือว่าเข้ารอบชิงไปก็สุดแล้วนะเอาจริงแต่คือผลงานลอนดอนก็ผิดพลาดเยอะไปหน่อยเข้าใจได้อันนี้แต่มึงแก้แล้วใช่ไหมอันนี้ในส่วนตัวของมึงเอง เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าแก้แล้วหรือยัง คือได้ฟาสมันนี่เปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะไหม เปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะเพราะว่าเหมือนฟ้าช่วยเยอะครับ เป็นมิลลาคอ เรื่องไม นู่นนี่นั่ โคน รใช่ อ่า ใช่แบบว่าทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากแบ่งเบาภาระได้เยอะครับ ก็ อ๋อ เดาว่าอนาคตสดใสครับผม อ๋อโอเคอนาคตสดใสนะ Hello Force Hello, Got a buddy. foot. Sorry, cup. สวัสดีครับผมก็ I got a first question for you How does it No feel to be back coaching this roster Honestly, it feels like I never left. Oh you never left Never left. Feels like I never left. Why I think best example, Cruz can tell you. First day, first hour, yelling at Jit, yelling at Cruz, same way. Like nothing changed. Nothing changed everything is the same right So like what was your reaction when you found out that you'll be playing us at Masters London I was disappointed because we choked to Lev and it should have never happened that way. But then it was more like I didn't want to get embarrassed and lose again. So we locked in. I knew I had to stay away from Primi, so that was pretty much the game plan, basically. So that was like, you know, still went plus 33 though was there he tells me all the time. was there anything that surprised you after joining Full Sense You want the truth or the politically correct response? the politically incorrect response because it's not going to air anyways I was surprised how fast it happened, and I was surprised about how it happened. You know, the phone call, and like you convinced them, and then it was okay. Like all that stuff, and then like that, bro, just like that. With Sephiroth as our newest player do you think he first well or with team play style or not It's a funny question. You know why? He fits my play style because he can play a lot of agents. He's like one of the first Thai players that every character I'm like, you want to play this? Yeah, let's go. So he fits me, I think, better than team. เอาเป็นทันที That is true. That is true. ใช่ เพราะว่าฟาสนี่คือแบบว่าเป็นคนที่เฟล็กได้ทุกตำแหน่งดูเอลได้นู่นนี่นั่นได้หมดนะเอาจริงนะสำหรับที่แบบเคยเห็นมันเล่นมาแล้วกัน ฉลาดด้วยแบบว่าก็รู้ว่าต้องทำอะไรหน้าที่ตัวเองคืออะไรไมโครเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฟ้ามาอยู่นี่ฟ้าก็ลำบากเหมือนกันเหมือนวันนั้นน้องก็พูดอยู่ว่าแบบคือเหมือนหน้าที่มันเยอะ แบบว่าต้องพยายามไมโครอะไรอย่างเงี้ยต้องพยายามอะไรตัวเองก็ไม่ได้เล่นด้วยเก็ตปะ พาเพื่อนเล่นพาเพื่อนเล่นคิดแทน พา เพื่อน เพื่อนเล่นใช่มันก็ลำบากด้วย แล้วมันแก้มันยังไง ก็เข้าใจมันแหละก็แล้วก็มีกูช่วยกับมันเก็ตปะแต่คือเพราะว่าเราต้องการตรงนั้นมากแล้วยิ่งเราเจอทีมเก่งๆตรงนั้นมันคือแบบ จุดสำคัญ ปัจจัยหลักเลยว่าแบบว่าเราจะชนะแพ้มันอยู่ที่ตรงแบบว่าไมโครจังหวะสำคัญแมคโครภาพรวมเราอ่านขาดหรือเปล่ากูพูดอย่างหนึ่งแต่ไอ้ฟาสเห็นอีกอย่างหนึ่งไอ้ฟาสแคนเซิลพี่เหมือนมีกู2ฝั่งเนี้ยแล้วก็ไม่ได้พี่ในภาพในหัวกูฝั่งนู้นเป็นแบบนี้แต่ที่จริงมันไม่ใช่มันอ่านออกว่ากูต้องการจะทำอะไรปุ๊บมันก็เลยแคนเซิลพี่ไม่เอากลับมาทางนี้เลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นความแบบหยินหยางที่แบบบาลานซ์ขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยเล่นคอมที่แบบว่าค่อนข้างสแตนดาร์ดได้มากขึ้นสแตนดาร์ดคือไม่ใช่แบบว่าสแตนดาร์ดในที่มึงหมายถึงนี่คือแบบว่าเป็นคอมที่แบบว่า
มันเป็นคอมที่จริงๆไม่ใช่แบบเจ็ตแบบสแตนดาร์ดจริง ๆ แบบแรง ใช่ใช่ คอม ใช่ แรง ใช่ ใช่ไหม ใช่ใช่เป็น อืม เป็นความที่เรามีความสร้างสรรค์หลากหลาย อืม ได้มากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็ยังหาความลงตัวไม่ได้อยู่ดี เพราะเราอยากเล่นตัวละครใหม่ๆ แต่ก็ยังแบบว่า อืม เหมือนเราไม่มีความสร้างสรรค์ที่จะแบบว่าสมมติกูโยนตัวละครตัวหนึ่งให้คนคนหนึ่งเล่นเงี้ย แล้ว อืม แบบกูมีหน้าที่ต้องดูหลายอย่างถูกปะมีหน้าที่ต้องคอ มีหน้าที่ต้องไมโคร หรือให้ทุกคนเข้าใจภาพรวมเป็นยังไง แต่ตัวละครตัวนั้นอ่ะมันมีวิธีเล่นของมันเอง อ่า แต่ให้น้องคนหนึ่งลงไปเล่นแล้วก็แบบโอ้ยมันต้องเล่นอย่างนี้มันไม่ได้ไงเห็นปะ อ่า มันก็ต้องป้อนคอยป้อนว่ามันต้องเล่น แล้วโค้ด อย่งนี้ เรามีหลายคนก็ต้องให้ ก็ โค้ดมัน ก็ เป็น ป้ ห อน น้า อยู่ ที่ เนี่ยแหละ โค้ดป่ะ แต่ว่า ใช่ แต่ว่าเด็กมันก็แบบว่าเก็ตปะเวลากูบอกมึงว่ามึงต้องเล่นแบบนี้ดิแต่มึงไม่ได้คิดเหมือนที่กูคิดอ่ะมันทำออกมา ก็ แม่ง จะ ก็ไม่ ทำ ส เอา วย ไม่ดี พอ ใช่ พอไม่สวยแม่งก็หัวเสียว่าแบบว่า เนี่ยผม ไอ้เหี้ย ล แม่ง เล่น ห่ น ว ไม่ ย ได้ ว่ะ เว้ย แม่งห่วยว่ะ เออ มันก็เลยกลายเป็นภาพแบบมันก็ต้องมีความบาลานซ์นิดนึงอะไรเงี้ยก็พยายามหาตัวที่ลงตัวที่สุดสำหรับทุกคน อืม มันจะได้แบบไม่มีปัญหา โอเค แล้วอันนี้กูสงสัยเอง คือตั้งแต่ไอ้ฟาสเข้ามานี่ไอ้กล้องพูดน้อยลงแล้วก็โฟกัสยิงมากขึ้นถูกไหม ถ้าจากความรู้สึก Yohek, so the question is, you think with Sephiroth in the team, Killua speaks less? Like he focuses more on his mechanics compared to before, or it's the same to you? It's a combination because when Killa was with Primi, it's the same. But overall, for sure, because Sephiroth makes his own calls and sometimes he helps you with the macro because he's ก็ smart. คือเหมือนถ้าคิวไม่ได้อยู่ข้างๆกล้องอ่ะกล้องก็จะไม่ค่อยกล้องก็จะไมโครปกติเหมือนเดิมเลยแต่ภาพรวมภาพใหญ่มากขึ้นกล้องก็จะรอฟาส แล้วก็ what is the biggest strength of this roster It's easy to say aim. I would like, you know what I would like? Forget what it is. I would like biggest brain. If I can do that, brain I think we can win champ. Brain, not aim. we can I need win people to champ stop asking for more aim. Just brain. ในความคิดกูถ้าเกิดสมองมาเอ็มมันจะดรอปปะ มันทำให้แบบว่าฉลาดขึ้นแบบว่าแล้วแบบว่ามันกล้าเล่นน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย So he's asking if there's more brain, does it also result in like people being a little bit more scared, overthinking, and your aim eventually drops? Okay, I understand that. I think the way I would like it to be one day is if everyone can trust everyone and everyone have the same brain, when one person make call because they have info, instead of person, info, crews, info, team, I want person info, everyone focus aim until next updated comm, if that makes sense. ก็คือมันจะได้ไม่ต้องหลายขั้นตอนอะไรเงี้ยคือแบบว่า รู้หน้าที่ของตัวเอง ใช่ เชื่อใจกัน กูรู้สึกว่ามันมองในมุมหนึ่งถ้ามันคิดเยอะโอเคมันอาจจะยิงดรอปลงถูกป่ะ ใช่ใช่ แต่บางทีการที่เราแบบว่ารู้มีประสบการณ์มันก็ทำให้เรายิงแม่นขึ้นเห็นปะถ้าหน้าที่กูคือแค่เนี้ยกูล็อกแค่ซ้ายไม่ต้องคิดอะไรเลย เพื่อนดูขวาอยู่แล้วมึงจะไม่แม่นได้ไงอะแต่มึงรู้อยู่แล้วว่าหน้าที่มึงคือล็อกแค่ซ้าย หรือหน้าที่มึงตอนนี้คือกูห้ามตายกูก็แค่ห้ามตายเพื่อนทุกคนก็เล่นง่ายหมดเห็นปะแต่ตอนเนี้ยมันจะมีความแบบว่ามึงห้ามตายนะแล้วไปอยู่ในตำแหน่งที่กูต้องไปอยู่ตรงไหนวะอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนอีกที่เหลือก็ต้องแบบว่าคอมเพนเซตด้วยกันแบบงั้นเรารวมกันไปสู้เลยแล้วทั้งที่คอมเราไม่ควรต้องไปสู้อะไรเงี้ยเห็นปะแต่คือถ้าฉลาดขึ้นภาพรวมทุกคนมันจะเห็นภาพเดียวกันแล้วเราไม่ต้องยิงแม่นเลยคนหนึ่งยิงปุ๊บคิดภาพง่ายๆนะถ้า1คนยิงไอ้ฝั่งตรงข้ามหันไปหาใครคนยิง หายคนที่ยิงอีกคนก็เล่นถูกป่ะ ใช่ใช่ มันแค่เบสิกมากๆอ่ะแต่ถ้าทุกคนรู้ว่าแบบฮึบแล้วกูหุบนะอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งปาดมามึงไม่ต้องคือแบบมันรู้เบสิกอ่ะพูดง่ายๆคือเบสิกทีมแบบมึงไม่ต้องแม่นเลยเว้ยชนะถูกป่ะ ตอนนี้เบสิกทีมเราแน่นยัง ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเยอะเลยถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ดีขึ้นเยอะเลยแบบเห็นได้ชัดแบบเห็นได้ชัดเลยว่าเรารู้จังหวะกันมากขึ้นเล่นกันได้แบบว่าสอดคล้องกันมากขึ้นแต่ก็ยังมีแบบหลุด QC อยู่อารมณ์มันแล้วก็ตอนเนี้ยทีมไทยเข้าไป2ทีมนะไอทีมนะชาร์เปอร์กับ55คิดเห็นยังไงบ้างถามฟอสด้วยถามมึงด้วยถามฟอสด้วยถ้าให้กูตอบก่อนก็กูคิดว่า2ทีมนี้มีโอกาสที่สูงมากที่จะเข้ารอบลึกเพราะว่า1คือเขามีเวลาเตรียมตัว2เดือนแต่คิดว่า2ทีมนั้นน่าจะมีโอกาสที่ดีแล้วก็ผู้เล่นก็โหดด้วยถ้าแล้วไหวกับเราไหมไหวกับเราไหมเหรอถ้าสมมุตินะอันนี้พูดตรงๆเลยนะถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาอาทิตย์นึงเตรียมเจอใช่ปะยากที่จะเจอกันแล้วเฮ้ยไม่เราสู้ยากไม่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาเตรียมตัวมา2เดือนเ
พื่อมาเจอเราที่เราปล่อยของมาหมดแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะทีมไหนในลีกอ่ะก็สู้ยากเว้ยถ้าจะให้กูตอบว่าถ้าให้กูตอบว่าง่ายเป็นไปไม่ได้เว้ยเพราะว่าเขาเตรียมตัวมาแผนไม่มีใครรู้เลยถูกปะล่ะ ใช่ ใครจะรู้ไปรู้แผนจะไปแอนตี้อะไรอ่ะแต่เราโดนแอนตี้ทุกอย่าง เรา ถูกปะ มี แล้ว รู้อย่างเดียวก็คือจากสปิดที่เขาแข่งกัน แล้วก็ใช่แล้วก็จากฟาสถูกไหม ถ้าเป็นชาร์เปอร์นะอย่างฟาสยังพูดเลยว่าล่าสุดอ่ะคือฟาสรู้จักระบบของชาร์เปอร์ดีเก็ตปะรู้ว่าถ้าสมมุติว่าได้โอกาสที่ดีแบบเนี้ยเราก็สู้ยากมันก็พูดเอง ซึ่งกูก็คิดอย่างนั้นเก็ตปะมัน obvious มากว่าเขามีเวลาเตรียมตัวที่ดีผู้เล่นเขาก็ดีถูกไหมมันแบบมันเพียบพร้อมอ่ะไม่ว่าใครเป็นทีมไหนกูเชื่อว่ามีปัญหาหมดไม่ใช่แบบ2-0ชิวๆไม่มีทางแล้วกูโมยซะเยอะนะ ใช่ไหมแต่กูมั่นใจในตัวพวกมึงนะแบบว่า คือมันเล่นยากอยู่แล้วเว้ยเกม Valorant นะทีม คือพอเราปล่อยแผนไปคือปล่อยไปรอบนึงปุ๊บอะมันจะไม่มีทางง่ายสำหรับรอบต่อไปแล้วที่มึงจะแบบว่าเล่นแบบเดิมๆแล้วมันผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบเดิมอีกอะ ใช่ มันไม่ได้แล้วคือมึง คือ ต้องแบ มัน บ ก็มีความเสี่ยงเยอะแหละ ว่าเราจะ ใช่ ต้องเปลี่ยนวิธีการแล้ว อืม มันก็อยู่ที่ว่าตัวน้องๆเราด้วยแหละว่าเราจะแบบ flexible มากไหม เพราะว่าฟอร์ส น้อง เตรียมตัวอย่างนั้นไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเคทำฟอร์ เรา ส อาจจะได้เห็นความคุก ความคุกอะ ไม่ก็คุ เล่น ก ทีมคุกอะ What do you think about like the two Thai teams? Do you think they have a good chance of qualifying? I think Surf's team especially, like I know Sharper won, but that series between them was close anyway. I think Surf's team especially can beat probably like, I don't want to say half, but like close to half the teams in the league. I think they're already better. So it's because they are sharp it's fun. or they got a good plan. Yeah, but it's like also it's like Endo. On both teams, to me, it seems like Endo is the highest like peak. Like he's like the strongest player of like the 10 players. He's like the strongest. It's like because he can play everything too. He's like Jogamo, but Thai. What kind of atmosphere are you trying to build at this team? Oh, none. Because so technically I already built a culture with the team before. And Cruz, like this is really Cruz's team now. Me, I'm not trying to change the culture of the team. I think if there's anything I'm trying to do is raise the level, like raise the floor of everyone. And then also, you know, beat all the other coaches in the league, right? Like have us better prepared for the games. That's pretty much what I'm doing here. I'm not trying to do too much. Right now, you're with like a Thai full roster, right? Mm-hmm. How does it compare to like an international roster? Because you've been on GE, you've been in Talon. Like, what's the difference? Like, what's the major difference between them? Like, I have my personal opinion, and I don't want to be the one who say it because I might sound like a dick. But like, I mean, okay, if we're going there, so I know where you're going with this. Okay, it's difficult for me to get close to these guys. So for a long time, I didn't think I got along with like Killua and Primi because they don't talk to me. If there's problems, I don't know about the problem until after the problem happens in a game. They won't come and tell me, I don't like this, I don't like that. Hector, this sucks. Partially because culturally, they have to give me respect. So if I say, Primi, you must do this, he just goes, okay. And then you know, if he complains, he doesn't complain to me. He complains to like Killua and Jit, and they don't tell me because again, they don't want to be disrespectful. Whereas in an international roster, you know, or like in general, Cruz, Governor, Ban, Autumn, Crystal especially, Javi, they all would tell me, Patman obviously, they would all just tell me, this is trash. I don't like this. You know, like they would just tell me. And then we would argue or like have a discussion about it. And then we come to an agreement. Sometimes I want to run this. They say no. Like, okay, so what do we want to do then? That wasn't what it was when we went full tie. Now it's a little better. But now Primi will tell me, I don't want to do this. I don't like this. And now we have a discussion. We still don't always agree, but at least he'll tell me. Killua, Kong, the same thing. The only person that still doesn't talk to me like that is Jit, actually, even though I'm back. Jit won't tell me if there's a problem because he's just trying to be a team player. But that's like the biggest difference is as an American, if I have a bad idea, Super Bowl,
I gotta tell you something funny. First day I get here, within the first hour, I'm like, hey, Cruz, I think we should do this. He's like, that's the dumbest idea I've ever heard. We're not doing that. I was like, no. I think it's good. We're not doing it. I was like, okay. So, you know what I'm saying? Like, Cruz, in some way, like American. He can just tell me this. And then I don't bring it up again, and I move on, and we go to other stuff. But other players that are like Asian, really, and the Thai players here, they don't do that. They won't do that because they think it's a sign of disrespect. For me, it's more just like sharing ideas and then not wasting time. If you think it's shit, if I have good argument, I make argument, I show you. If my argument's not strong, I just go, okay. So that's American way, not Thai way. But you got like 2 Thai coach beside you. Why you not using them to talk with Oh, I you do. or something? Oh, you do. No. It's that okay, I give you an example. So Love the other day goes, Hector, let me talk to them, but I do it Thai way. Right? So it's that how I say it? It's that the Sushi and Love are good guys. They don't like to be bad guys. Hector don't care. I could be good guy. I could be bad guy. Some coaches don't want to fight with player. Me, I don't care. Player, coach, owner, whatever. If I think it's wrong, I say, and it is what it is. It's wrong or not, right? Or you show me that I'm wrong. I think that's biggest difference is that, small example, Primi go plus 33. If Love and Sushi say Primi in that series, you must play better. Primi go, I went plus 33. What are you talking about? But I win series when he go plus 30. So it's different. I can tell Primi because I remember Primi when he was a ranked player. And remember, I'm first coach to sign him. I remember qualifying for champs. I remember trying to convince him to play duelist. I can be bad guy with a Primi in a way they can't because now this is my 3rd year with Primi. So I can go, Primi, you must do this. I don't care. Other people may not be able to do this. Same with Jit. Jit's been in the league 3 years. How are you going to come tell him how to play or what he's doing is wrong, really? Right? I can only because history, experience, and now I beat them. Of course, they beat me too, but at least they know I beat them. So when I tell them, it's They believe you. They trust you. yes. So it's a little different. จริง อันนี้นะ ทีมกูก็มันก็คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือเรารู้เด็กไทยแล้วกัน รู้ของเด็กไทยแล้วกันใช่ไหมเพื่อนแบบว่า รู้มือก ากอ่ะพูดอะไรวะ มึงใครวะ มึงใครวะเฮ้ยแต่คือคนในทีมเนี่ยตอนที่ไอทีหรือไอเจมเข้าไปมันก็รับฟังกันดีนี่ใช่ปะ ฟังไม่ได้เป็นแบบนั้นขนาดนั้นไม่ได้เป็นเลยเอาจริงๆแต่หมายถึงว่าแบบว่าทีกับเจมก็เป็นสไตล์ที่ฟอสบอกแหละเหมือนกับว่าคือก็ไม่อยากพูดแรงๆไม่อยากพูดแรงๆหรือเก็ตปะเพราะน้องๆก็ ขวัญอ่อนอ่ะ ใช่แต่ส่วนครูกับฟอสแบบเราเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วกูก็เลยติดนิสัยมันมา ไม่ แบบว่า กูบอกอยู่คือมันบอกกูอยู่ว่าแบบว่ามึงจะรับบทเป็นแบดคอปอ่ะเข้าใจปะในตัวมึงอะส่วนมึงคือกูคอปใช่ปะพวกมันอ่ะ ใช่ คือ มันก็เลยกลายเป็น มันก็เลยแบบ ภาพแบบว่าแบบนั้นตลอดแต่บางทีแบบว่ากูเป็นผู้เล่นนะพอกูย้ายมาเป็นผู้เล่นกูเป็นแบดคอปไม่ได้ขนาดนั้น ใช่ เพราะว่า ต้องนำอารมณ์ในทีมให้มัน ใช่แล้วถ้ากูพูดอะไรแบบที่ไม่เข้าหูน้องๆไม่อยากเล่นเงียบขึ้นมากูก็เล่นไม่ได้ถูกปะมันก็คือหน้าที่ของโค้ช กูใจอยู่อารมณ์ในเกมแม่งแบบว่า แต่ตอนนี้เรามีแบดคอปแล้วไง ใช่อันนี้แบดคอป แบดคอปก็คือแบบว่า คือเอาจริงคือมันเป็นอะไรที่โปรเฟชชั่นอลมากที่ฟอร์ดเขาคิดแล้วเขาทำนะเข้าใจปะคือแบบมันก็ไม่ได้ถูกเสมอนะแบบว่าถ้าพูดตาม ใช่ ตรงคือมันก็มีอะไรที่แบบมันพูดมาแล้วที่อย่างมันพูดอะกูก็พูดว่ามึงหูปากไปมันเป็นยาอ่อนแบบว่าไอเดียนี้แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมึงพูดแรงจังใช่แบบคือเราแค่ไม่เสียเวลาเว้ยเราทำงานใช่ปะก็แค่ move on to the next อะไรอย่างเงี้ยใช่คือแบบแต่บางคนมันอย่างน้องๆเราไม่รู้ไงว่ามันเก็บไปคิดว่าเฮียแม่งพูดกูอย่างงี้วะอะไรเงี้ยนั่นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือทำงานกับคนเนี่ยแม่งยากที่สุด ยากถูกต้อง What do you think is gonna make full sense like a better team
how do we become more consistent, like to be able to take the next step? What do you think is like the key? That's a complicated answer. I know what I think, but easy. I know what I think. More brain. More complicated answer really is, in my opinion, the players need to be more flexible, because it's why I think Sefrioth will have long career, and why, I mean, if you think Cruz played for me, initiator, controller, now sentinel. Jit, controller, sentinel, now duelist. I think one of the biggest problems with Thai teams and Thai players is that you guys are not flexible, and you guys want to play like very specific agent or way. For me, it's just easier because so many new styles, so many new teams, so many new metas. Every time patch come, if they nerf your agent, you're cooked. Everybody was like, why Privy Pay Deadlock? Because he didn't play Neon better than Governor, and he did, there's like so many reasons why. I think, that's why I think Endo is very good, and why I think 555 is really good, because Surf can play almost anything now, right? Surf started as duelist, then he, with us, Viper, and he can do anything now. And I think it gives you more ways to win instead of, Primi, you got to go Jet plus 33. I'd rather, instead of plus 33, I'd rather 3 players plus 10 or plus 11. It's just more ways to win, more people to think about, more options. The less options, the harder things are, because you can only win in that specific way. มันก็เป็นอะไรที่เป็นแนวทางของโค้ชฟอร์สแล้วกันนะอย่างที่มึงพูดมาตอนแรกกับกูว่าหลายๆคนอาจจะไม่ชอบว่าทำไมถึงทำอย่างนี้แต่คือกูคิดว่าในแนวทางของโค้ชฟอร์สที่เขาคิดอะคือกูก็คิดเหมือนกันนะว่ามันควรจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนแต่คือที่เราเลือกทำอย่างที่แบบว่าเฮ้ยไปเจ็ตเลยนู่นนี่นั่นเลยแล้วเขาเรียกว่าอะไรเราให้เซฟโซนมันดีกว่าก็คือมันก็แบบเหมือนมึงเสิร์ฟทุกอย่างมึงเสิร์ฟพกให้มันซื้อเกาะนู่นนี่นั่นอ่ะคือมึงเสิร์ฟทุกอย่างคือลุยน้องเอาความมั่นใจมาก่อนทำไมวะถึงตอนนั้นทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเวลาเราน้อยเหรอตอนแรกคือเราก็เล่นแบบนี้แบบที่เราเล่นอยู่เนี่ยแหละแต่ว่าถ้าพูดมันก็ยาวอยู่นะแต่ก็คืออย่างนี้คือส่วนตัวกูอยากเล่นแบบมันเพราะมันก็คือวิธีของกูที่กูทำตอนแรกแล้วคนก็บ่นถูกปะใช่มันเป็นแล้วเราแพ้แค่ราวเดียวเราแพ้แค่ราวโง่ๆเพราะเราไม่มีประสบการณ์มากพอถ้าพูดง่ายๆพวกสไตล์แบบ2 Sentinel พวกสไตล์ที่ไม่ใช่2ดูดีที่เล่นมาก่อนเราแพ้แค่แบบนิดเดียวแค่นิดเดียวเว้ยเราเปลี่ยนเลยเพราะว่าแม่งแบบไม่ได้แดดอัพดาร์ฟไม่ได้แบบว่า explosive แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันคอมฟอร์ตถูกป่ะใช่แต่ตอนนั้นเหมือนกับว่ากูก็เลยแบบว่าถ้ามึงไม่อยากเล่นสไตล์นี้ให้กูฝืนเท่าไหร่มันก็ไม่อยากเล่นเก็ทป่ะงั้นมึงบอกกูว่ามึงเป็นถ้าพูดง่ายๆนะมึงเป็นซัมติงได้โอเคไอ้เก่งเป็นน้องจริงได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราทำทีมให้เป็นแบบนั้นแล้วก็พากูไปลอนดอนเดี๋ยวกูจะทำให้มันไปในทิศทางนั้นให้ได้มากที่สุดคอมฟอร์ตมึงมากที่สุดเรามาลองกันถ้าเราได้ไปก็คือโอเคถ้าเราทำได้ดีก็คือโอเคกูให้โอกาสถูกป่ะเพราะมันอยากรู้ถ้าเราไม่ให้ลองมันก็ไม่แฟร์ถูกป่ะมันเป็นความที่แบบว่าทุกคนก็พูดว่าอยากเล่นแบบนี้เราถนัดแบบนี้เราถนัดสู้เราถนัดอะไรเงี้ยแต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆเราไปเจอของจริงถูกป่ะที่เราต้องเล่น aggressive ที่เราต้องเล่นแบบว่าตัวละครมันง่ายมากแต่ด้วยตัวละครมันง่ายมากมันทำให้เกมวิธีการมันยากมากไมโครเล็กๆต้องเพอร์เฟกต์มากๆใช่มันทำได้น้อยคืออย่างแรกเลยถ้ามันจะเพอร์เฟกต์คือเซตอัพเนี้ยมึงต้องได้ค่าแต่ถ้าเกิดมึงตายปุ๊บคือมึงจะเล่นยากแล้วของก็ไม่มีอะไรเลยนะคือต้องยิงให้โดนจะใช้ของมาเซฟไม่ได้คือมึงต้องมั่นใจยิงให้โดนตลอดเวลาแล้วเจอฟุตยิงไม่โดนความมั่นใจไม่มี3 ราว 4 ราวถูกไหมแล้วบอกว่าคอมไม่ดีไม่ใช่คอมที่กูไอ้นี่ด้วยคอมก็ฟานาติกเล่นEDG เล่นชนะฟุตด่านนั้นเอางี้เก็ทป่ะกูอธิบายไปแล้วเว้ยเพื่อนกูอธิบายไปแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคอมคือมันเกี่ยวกับว่าคือเราซ้อมมาแล้วมันออกมาดีพูดง่ายไม่แต่พอเราไปเล่นใช่ป่ะแล้วแบบพอเป็น2ดูเอลใช่ป่ะมันใช้ความพลังภายในเยอะมันใช้ความมั่นใจเยอะแต่พอมึงโดนแบบไอ้ซอฟยิงอย่างเงี้ยปึ๊บนะคือหลับงงมากเลยมันกระโดดเข้าบอมมาแบบโยโร่มากแบบชิลใช่ป่ะแต่พอมึงเจออย่างนั้นความมั่นใจหายปุ๊บ
คอมคือต้องสู้อ่ะต้องเล่นให้ อ่า เลื้อนกว่ามัน แต่มันเลื้อนกว่าเก็ตปะ แล้วมันยิง แล้ โด วน เราออกไปแล้วมันยิงโดน เออ จบถูกปะเกมมันจบแล้ว ทุกอย่างจบใช่ แต่ตอนเนี้ยถ้าเราเล่นแบบฉลาดขึ้น มีของมากขึ้น เราก็ไม่ต้องพึ่งที่จะแบบว่า เพิ่งจะ ต้อง ยิงอะไรขนาดนั้น มั ใช่ ตอนที่มันกระโดด เราอาจจะยิงมันตอนที่มันโดนแฟดเราอาจจะยิงมันตอนที่มันโดนบาย พูดง่ายว่านี่เราเปลี่ยนเพย์สไตล์เลยนะ ใช่ เราเปลี่ยนเพลย์สไตล์เลยซึ่งมันควรเป็นแบบนี้เว้ยกูพูดจริง ใช่ ๆมันควรเป็นแบบนี้ แล้วมันจะทำให้เราแบบว่ามองได้หลายมุมมากขึ้น แล้ว ง่ย เรา ม จะกลับไป ขึ้น เล่น2ดูเอลได้ไหมได้ไงถูกปะ ได้ แล้วใคร คือมั จะ น จับทางได้ ใช่มันปล่อย เออ ของได้อยู่แล้ว มัน ใช่ มัน ปะ คือประมาณนั้นเว้ยก็คือแบบว่า อืม อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าแบบที่เราทำอยู่มัน มันมีทั้งคนมันมีทั้ง เออ คนเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจเพื่อนแต่คือ แต่ มึง ประมาณนั้นแหละ พวกมึงแบบพวกมึงโหดแล้วจริงๆ so what are your expectation for this year and stage 2 Force Almost every team in this group is fighting for champs within same point total, basically. I would have preferred to play Nongshim and GE later with more time than right away because I've only been here like not even an off season, so I'm a little concerned because the meta is still Phoenix Neon, fifth month in a row, unlucky, but we'll see what happens. We'll see what But yes, I happens. want the 1 seed. I want to make champs. That's obvious. Like that's the goal. Okay. Always. Will always be the goal. And if we stop Hmm. throwing rounds, we might actually be able to win and compete. yeah ก็คืออย่าโยนนะพวกมึง กินทุกวันเออ what do you think the APEC region has that other region don't It's easy to say like skill and talent, like just so much talent. So great. Look, 3 Thai teams in VCT, bro. 3. yeah that's crazy It's unbelievable, bro. do you know any Thai if so what is your favorite Thai word Oh, I can't say bad words. They only teach me bad words. show me I'll just Show me, say show me. the number 1 word that we all use, including Jip Boys, probably more than anybody, is "Hey, yeah," and then a bunch of other fucked up stuff. Every time he died, bro. That's his new stuff. And now he's doing stuff I don't like. Jit never used to be like this. I don't know what happened with Cruz. I don't know whose fault it is. Now Jit, when he died, I'm like, Jit Boys. what the Yeah, bro. Jit never was like this, bro. I don't know what happened. When I'm here, like last year, Japan, Jit no like this. Yeah. This shit is. oh Jit don't I like don't know this what happened. oh Cruz go coach and Jit he just go crazy. I don't know what happened. ใครเปลี่ยนมันวะอ่ะ กูก็ไม่รู้ แต่มันตลกมากเลยช่วงหลังก็แม่งโคตรปั่นอ่ะ แต่คืออย่างหนึ่งเลยที่ฟอสบอกว่ามันไม่ค่อยได้มาคุยกับฟอสแบบตรงๆนู่นนี่นั่น ใช่ก็ แล้วแก้ ไม่ ปัญหา อันนี้ นี้ไปยัง คือที่ฟอสกำลังสื่อคือเหมือนมันเป็นคนเดียวที่ไม่ ไม่ค่อย บ่น มาคุยไม่บ่น ไม่มันเชิงที่ไม่บ่นคือกูว่าในทีมเนี้ยตอนเนี้ย อืม มันเสียสละเยอะมากมันเป็นเซนติเนลถูกปะมันเป็น อืม คอนโทรลเลอร์แต่อยู่ดี อืม ให้มันเป็นลูเวอริส อืม แล้วมึงเก็ตว่าสเต็ปเซนติเนลมันคือแบบต้อง อืม ต้องเนียบต้องอะไรพวกนี้ อืม แต่อยู่ดีต้องมาเปิด แล้วมันต้องมาแบบว่ามาฉีกเป้าให้เพื่อน ไม่ มาแบบ แต่กู เฮ้ย บอก กูกระโด ตร ด งๆนะ กูตายให้อะไรอย่างเงี้ย กูบอกตรงๆนะว่ามันทำหน้าที่ได้ดีมากจริงๆนะ ใช่ ใช่กู อ่า เลยแบบว่า ที่มันกำลังสื่อคือเหมือนว่าแบบมันเล่นยากอ่ะ อ่ามั มันก็แบบไม่เป็นไรกูเทคเดอะฮิตให้เพื่อนๆเอง มันไม่มา อืม บอกฟอร์ดว่าไอ้เฮียกูเล่นยากมากเลยมึงช่วยทำให้ อืม มันง่ายกว่านี้หน่อยได้ไหม อืม แต่ช่วงหลังมันก็มีพูดอยู่แบบว่า อืม แผนนี้คืออะไรคือส่งผมไปตายเหรอเห็นปะ อันเนี้ยคือคนดูถ้าเกิดคนดูได้ดูอันนี้นะคนดูจะรู้เลยว่า ไอ้ทีมเนี่ย มันเข้าใจแบบสไตล์ไทยแล้วกัน แต่คือในที่กูพูดแบบว่า แล้วโค้ดเขาพูดมาเมื่อกี้แล้วกูได้ยินอะคือกูแบบว่ามันเป็นคนเดียวที่แบบว่าไม่มาบอกเขาว่าแบบว่ามันเล่นยากนะ ใช่ใช่ใช่ คือแบบเหมือนแบบว่ามันเก็บปัญหาไว้อยู่ที่ตัวมันนะฮะที่มึงบอกมา แต่อย่างอันเนี้ยมันเก็บไว้กับทุกคน อืม แบบกับทีกับเจมส์ก็ไม่บอกเก็ตปะ อืม คือเหมือนแค่ อืม แบบว่าเอ้ยหรือนี่หน้าที่กูวะ อื แบบ ม กูเป็นตัวหนึ่งแล้ว กู อืม ก็แค่ตายเพื่อนเหรออะไรเงี้ย อ่า แล้วมันก็แบบโอเค อืม it's okay น่าจะเป็นแผนแล้วมั้งแต่ที่จริงมัน อ่า ทำได้ดีกว่านี้เก็ตปะ ใช่ มันแบบว่า อ่า เราทำให้มันได้เล่นมากกว่านี้ได้อะไร ใช่ เงี้ยแต่น้อง คือ มันก็แบบอืม ไม่เป็นไร ต่อให้ เสียสละ โค้ดไปถามมันตรงๆมันก็ไม่พูดกู ใช่ บอก อา ต ร ร ม ง ณ์ประ นะ มาณนั้น มันต้องแบบว่า ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอะตกตะกอนด้วยตัวเองอะมันถึงแบบว่า ใช่ คิดได้อะ
ซึ่งตอนนี้มันคิดได้แล้ว ซึ่ง ใช่ไหมเพื่อน ใช่มันก็พูดมากขึ้น แต่ที่หมายถึงว่าสำหรับกูนะกูรู้สึกแฮปปี้มากเลย ตรงที่3 ปีที่ผ่านมากล้อง อืม คิวกับเก่งไม่ค่อยไปหาฟอร์สไม่ค่อยคุยกับฟอร์สคือหมายถึง อืม ว่าก็คุยเล่นกันตลกๆใช่ไหม อืม แต่ไม่เคยมีแบบว่า อืม เข้าหา อืม เวลาว่างก็ไปคุยด้วยฟาสมาแค่วันแรกที่เจอฟอร์ส คุยเลย คุยกับฟอร์สมากกว่าทุกคนเลย อืม แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นสนิทกันแล้ว อืม แบบชวนเล่นอะไรกันเนี่ยแล้วมันก็ด่ากันเกรียนกันฟาสมันมีนิสัยที่อยากรู้อยากเรียนรู้ อยากรู้อยาก ใช่ ดึง ไอ้ฟาสเนี่ย ทุกอย่างมา มันดีตรงนี้เลยนะเว้ยคือมันฉลาดนะมันฉลาด ใช่ แล้วมันก็อยากแบบ คือแม้กระทั่ง คนข ตอ วาน ยอะ ที่แม้กระทั่งตอนที่เราดึงมันเข้ามาแต่มันยังไม่ได้เข้ามาในแบบมีไลฟ์อัพเราอ่ะมันก็มานั่งดูซ้อมดูอะไรหมดเลยนะกู ใช่ เห็นอยู่ แล้วก็มานั่ ซึ่ ง ง ดูมานั่งเรียนรู้แล้วก็เก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติมันต้องมีคำพูดอยู่แล้ว ซึ่งกูไม่อยากให้พวกมึงคิดตรงนั้นนะแต่เราโดนสักหน่อยดีกว่าสักแมปหนึ่งดีกว่า เราโดน เราโดนสักแมปหนึ่งเริ่มมีคำพูดมาทำไมถึงทำอย่างนี้ เนี่ย พอไม่ได้ทำแผนให้ไอคิว อืม ไปยิงนู่นนี่นั่น อืม คนในทีมก็ยิงไม่ได้อยู่ดีทำไมถึงทำอย่างนี้ อืม มึงจะแก้ปัญหานี้ยังไง ก็ฟอสบอกให้เล่นแบบนี้ครับ โยน โอเค คือเกมมันเล่นได้ทั้งหลายวิธี ถ้าเราเล่นอยู่วิธีเดียวอ่ะแค่คิดง่ายๆเลย อืม เกมมันมีวิธีการเล่นหลายแบบ ถ้าเราเล่นได้อยู่วิธีการเดียว สุดท้ายมันก็เล่นยากถูกปะ ใช่ มันก็ เดี๋ยว ไม่ มัน ได้ มี เสมอ แน่นอน ไป แบบมันมีให้เห็นว่าแบบไอคิวไปเฉิดฉายแน่นอนแหละ แต่คืออ มันมีอยู่แล้ว แต่ขอให้แบบว่าเรามีแผนที่เด็ดหลายแผนไม่ต้องห่วง ใช่ เซอร์ไพรส์ What ให้ about มัน me แบ and บ Primi? I'm curious. The thing is like he might not be getting to play the agency he wants to play a lot because like Mhm. it's we're making the team stronger, Yeah. right? We're not revolving everything around him as much anymore because like you said, many other ways to win. So like he's asking if what happens if like it's gonna happen, like if we drop a map or we drop a series and like why is Primi on this agent? Why is Primi on that? What are you I gonna know, do? I'm cooked. And so I said Frost. Yeah. You guys wanted Frost? That's his idea. โอเค เชื่อมั่นในโค้ชนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในผู้เล่นทุกคนนะครับผม อันนี้ก็อยากฝากบอกทุกคนไว้แล้วกันว่า เชื่อฟอสเพราะว่าฟอสตบเรามาแล้ว อันนี้คือคำที่กูได้ยินจากฟอสเอง ต่อให้ไอคิวมันจะบวก3-3แต่คือมึงเชื่อฟอสตบเรามาแล้ว เอากูพูดถูกไหมทีม อันนี้ อ้าวไม่ได้เถียงเลยครับ ก็ lastly what do you want to say to the fan crew and force Can I curse? Sure. I'm back, bitches. ก็อยากฝากทุกคนครับผมเชียร์พวกเราฟูเซนด้วยครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ครับว่าทุกคนในทีมของเราพยายามกันอย่างเต็มที่แล้วเราซ้อมมันโคตรหนัก แล้วก็อะไรที่ทุกคนคิดและทุกคนอยากให้ทำถ้ามันแบบสมเหตุสมผลเห็นดีเห็นงาม พวกเราก็อยากทำให้เสมอครับทั้งทางสังกัดทั้งตัวผู้เล่นทั้งทางทีมงานสตาฟเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรง ทุกคนอยากได้โค้ช เราจัดให้ จีจังจัดให้ กิ้งเดียว กิ้งเดียว มาลกิ้งเดียวจริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าซัพพอร์ตสังกัดนี้มากๆจริง ๆ ครับ เพราะว่าตั้งแต่อยู่มาพูดได้เต็มปากเลยว่าดีสุดละครับ แน่ๆแล้วก็อย่าด่า ขอยัง แรงเลยเจ็บ ขออย่างเดียวนะ ขออย่างเดียวกูขออย่างเดียวกูภาวนาตลอดเลยนะขอให้มันเป็นปีที่ดีแล้วก็เราได้ไปแชมเปี้ยนนะเพื่อนเอาจริง เช่นกัน ใช่เพราะว่า ขออย่างเดียวเหมือนกัน งานปีใหม่ กูจะไม่พูดแล้วกันงานปีใหม่บ้านจีจังมีตลอดเอางี้ มีคนบินตลอดซึ่งกูหวังว่าเราจะได้ไปแชมเปี้ยน โอเค แล้วก็กูคิดว่าทุกคนเก่งมากทำได้ you can do it ขอบคุณครับ ครับผม see you We have no choice. Or I'm gonna be the only coach ever in VCT history to get fired by 2 different teams. Oh shit! Let's go. Let's do it. okay let's go ครับ